ว้ายตกใจยังพี่น้องนี่ใช่ล่ะ น้ำครับทุกคน ตัวใหญ่สวัสดีค่ะสาวอีสานพาเลาะจ้าพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกันอีกคือเก่าจ้าในบรรยากาศช่วงคอแรงจ้าพี่น้องมากันหลายคนแฮงจ้าพี่น้องมากับคุณยายน้องกอยาจ้าคุณน่ะกำลังเตรียมอุปกรณ์กันจ้าพี่น้องกำลังวุ่นวายเอาแล้วค่ะ กำลังแต่งตัว ไปกันเลยค่ะมื้อนี้เขาสิได้ปลาบัวคุณน่ะสะดุ้งเพิ่นผู้อลังการงานสร้างนี่พี่น้องไปกันเลยเอาค่ะพี่น้องลงมาฮอดจุดหมายเขาแล้วมาลุ้นกันค่ะพี่น้องตอนนี้ก็4 โมงกว่าใกล้สิค่ำแล้วจ้ะรถกระแลนผ่านหลายกองไงกองไงกองฟาดไปน่ะ หาหม่องลงยากได้สะดุ้งไงนะบ่ ยังฟาดไปอีกยังฟาดไปอีก เอาเลยมื้อนี้เตรียมพร้อมพี่น้องหน้าตักจังไดเต้นออกบนเลยพ่อ ปลา ดึงซ่าเนาะพ่อ เมียนปลาอันนี้มัน ปลายัง ปลาใหญ่บ่ โอ้ เห็นบ่นั่น โอ้สะดุ้งมันเป็นลักษณะนี้ โอ้ย บัวพานเพื่อนบัวพานนะพ่อเนาะ ลุงบ่พานยังวะ เอาไปย้ายหรอก อันนั้นสะดุ้งตัวนั้นบ่ ออกบัทันออกมาได้จ้ำ เอ้ย พี่น้องปลา ว้ามันเป็นสะดุ้งเขาดัดแปลงไงเอาแหมาตัดมันเป็นยังสิล่ะมันไม่ได้ซื้อโดยตรงนะพ่อเนาะ บ่มัน2 เซนตัวนี้ คุณพ่อต้นข้างๆทั้งขี้ฝ่าพ่อ โอ้ยปลาตายบ่อยู่วัน ก่อซ้ายนี่แหละก่อสิลานะถูกทั้งพุ่นนะแล้วยังมาได้พ่อเอาหินมาพ่อวางไว้ ลงไปพี่น้องเอาลงเลย พี่น้องบาทที่สองสิได้บ่ว่ามันหนีเบิดเราบ่จัก ปลาพี่ ปลาของเขามันเป็น2 เซนไง น่าเกลียดแฮะ โอ้ยบุพานสะดุ้ง ยันเอาตัว เปลี่ยนไม้บ่พ่อเอาแล้วพี่น้องรุ่นเหมือนกันอีกเช่นเคยโอ้รุ่นเอาไปยังพ่อเป็นดู โอ้ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ไปยังก่อน คุณแม่เอาหนึ่งคนนี้เอาคนนี้เลยเอาละคู่กัน โอ้คนละหมานไปเดี๋ยวนี้ โอ้อุ้ยสไลด์ลงมาเลยเอาพี่น้องโอ้ยตัวใหญ่เนาะพ่อเนาะน่ะไปยังก็ป่ะปลาตะเพียนพี่น้องยุก2 บาทเจ้ายังวายโอ้เงียบประแดกใส่อยู่วันนี้ก็เลยมาพี่น้องเลยเดี๋ยวไปเบิดแล้วแต่ว่าลืมมาอุ้ยซักมันจะโตอะไรอย่างนี้ 4 ตัว โดดลาย 5 ตัวอ้าวมันโหลด โดดว่ามันเอาบุญได้ยังนี่ โหลดดีเว้ย เจ้าว่าเอาไม้ตักเนี่ยเอาอันนั้นตักนะตามใจคนเบิ่งได้นี่เอาอีกเบิ่งกับบริจาคเงินนี่ รุ่นกันต่อพี่น้องสีนี้บ่ดินหนักวะพ่อหนักวะโอ้ยนะลุยน้ำเหมือนไม่ดีแต่นี่
ฮ้ยน้ำนี่ ใส่ง่ายง่ายง่ายพี่น้องง่าย นี่ลูกเอาอยู่กลางนี่บ่ ปัวง่ายทาไหมพี่น้องเกาะสะเกาะซ้ายสะดุ้งง่ายหลายโอ้ยไปพ่อไปกะจิคำเต็มทีแล้วโอ้ยป่าพี่น้องปลาหยังละก็ใหญ่แค่อุ้ย ปลาบ่บ่ ดิ้นแบบล้างก้านมากเลยอะ ยื่นดองเที่ยวมันนี่ อืม เดี๋ยวก็ตกนี่เลย ปลายักษ์วะเนาะเบิ่งสิได้ดุนบ่เป็นหมูหรือเป็นจาหรือว่าโดดไปอยู่ซื่อๆเลยนี่พี่น้องขุ่นขาวๆเต็มเลยพี่น้อง ตัวพี่น้อง นับพื้โอ้ย เน้นหกที่ดี ปลาเป็นอย่าง ยัง มือนี้ก็เป็นเงียบๆแต่เนาะปลาตัวใหญ่ก็มาเข้าเลยเฮ้ยขึ้นก็ไกลนะเงินเอาหัวออกมาเนาะ ติดข้างนอกก็ว่า หมุนตา โอ้ยมาวนพี่น้องเลยลายเติบเลยนะกุใหญ่ก็ป่ารุ่นพี่น้องรุ่นเมื่อนี่กุ้ยป่าเลยไปกบไปง้างว่ามีอะไรเมื่อนี่โต2 โตว่ะโตอยู่ท้ายตัวอยู่พี่น้องโดดออกแล้วพ่อ ดึงจ้าพ่อมี3 ตัวแต่ว่าโดดแบบนี้เหมือนเยอะเย็กก็พึ่งตัวนึงตัวนี้พึ่งตัวนึงที่หลังพึ่งน้อยบอกว่าแล้วสิคำก่อนพี่น้องเลยมาหมึดมาคำไหลจังไดปลาไปใส่เบิร์ดพี่น้องเลยจะได้กินแรงมั้ยล่ะพ่อไปพี่น้องง่ายพี่น้องสิคำเลยเฮ้ยแป๊บเดียวนึง เอาเลยไปปลาคอใหญ่บ่หมดอุ้ยปลาตะละพ่อน่ะ ก็ครบหน่อยทีเดียว ปลาขบน้อยขบปลานางมาจะได้ก็ได้อยู่ปลาขบเห็ดว่าเอากันนี่มาตักมันก่อเลยเขียวมันนะ
พูดพี่น้องอุ้ยไทยว้าร สเด็ด ว้ายตัวบักใหญ่ยังพี่น้อง เอาแม่นี่นี่ ใส่ละ ไปแม่ยุ้นปีมัน ว้าย เดี๋ยวไปใส่เลยติดต่อกันได้ ว้าย งามครับต้องกาย ตัวบักใหญ่ยัง อุ้ยจะมาเต็มมันนะหุ่นพี่น้อง สาวอีสานสตูดิโอเนี่ยสตูดิโอ คุณนะพี่น้องอุ้ย อีสานสตูดิโอ ปิดคลิปได้สวยงามมากพี่น้อง สาวอีสานสตูดิโอบ่เคยเห็นนี่ อุ้ย ยังจะหัวเลย อุ้ย อีสานสตูดิโอ เอาไปหยังกันเนี่ยเอาไปหยังเขาเจ้าว่าเห็ดลาบเหนียววะเขาเจ้าว่า ลาบเหนียว พี่น้องเอ้ย ทอดมันก็ได้ พี่น้องบาทสุดท้ายเลยจ้ะพี่น้องค่ำแล้วทายบ่ได้แล้วมันมืดแล้ว คิดว่าตายยังมีตายอยู่ ปลาลายแห้งแต่ปลาบ่เข่า ก็เข่า ต้องใส่เงี้ยป่ะนี่ก็ปิดใกล้ตัวแล้วเนาะ ก็ปิดไกลตัวนึงครับพี่น้อง พี่น้องถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้วจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้สาวอีสานในเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคุว่าได้หลายปานใดแล้ว อิ่มแรงมายังไปสำรวจครุกันกุดคุณยายน้องกว่าหยานั่งค่ะทั้งโคก นี่น่ะย้ายเก็บเอว หยากน้ำเจียวเข่าหลาย โอ้ยน้อยนึงหรอก นี่พี่น้องอิ่มเนี่ยจ้ะอิ่มแรงกันล่ะ กินบ่เบิดพี่น้อง อันนี้ใส่ในตัวเนี้ย มองเห็นดิอันนั้นดี ใช่เนี่ย เลิ้ง กินบ่เบิดของน้ำกวงกูย่าง เนี่ย ให้เบิ่งคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้สาวอีสานเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะปิดโชว์เนี่ย ติดยังไงจังติดหางถึงนะ ตัวบุกใหญ่ ไป